สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเพื่อนๆสู่ช่องนารีแฮนด์เมดนะคะทั้งเพื่อนๆที่อยู่ในกลุ่มของยูทูบช่องนารีแฮนด์เมดและเพื่อนๆที่อยู่ในกลุ่มเฟซบุ๊กนารีแฮนด์เมดและคนรักงานฝีมือนะคะถ้าหากว่าเพื่อนๆสนใจจะเข้าร่วมกลุ่มจะวางลิงก์ไว้ให้เพื่อนๆในช่องคำอธิบายนะคะเพื่อนๆสามารถที่จะไปชมนักถักที่มีฝีมือสวยงามต่างๆเยอะแยะเลยนะคะเพื่อจะได้เป็นแนวทางในการถักรวมทั้งถ้าเพื่อนๆมีผลงานสามารถที่จะวางผลงานเพื่อให้เพื่อนๆได้ชมหรือว่าจะวางจำหน่ายก็ได้เช่นเดียวกันค่ะในวันนี้จะชวนเพื่อนๆถักกระเป๋าใบนี้นะคะกระเป๋าใบนี้เป็นลายหอยเชลล์ค่ะมีความกว้างของกระเป๋าประมาณ11นิ้วนะคะส่วนสูงของกระเป๋าประมาณ10นิ้วครึ่งค่ะก้นกระเป๋าเป็นก้นกระเป๋าทรงกลมค่ะมีขนาดประมาณ7นิ้วครึ่งนะคะส่วนสายกระเป๋าเป็นสายสะพายค่ะสายกระเป๋านี้เป็นถักแบบชนิดหนานะคะมีความยาวของสายกระเป๋าประมาณ25นิ้วค่ะ วัสดุที่ใช้ในวันนี้จะเป็นเชือกร่มขนาด 1.8 มิลค่ะ เป็นสีเบจอ่อนนะคะ ใช้ทั้งหมดประมาณ 350 กรัมค่ะ ส่วนเข็มโครเชต์ที่ใช้จะเป็นเข็มโครเชต์เบอร์ 4/0 นะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะใช้วัสดุอย่างอื่นที่ไม่ใช่เชือกร่มก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ แต่ถ้าหากว่าใช้เชือกร่มก็จะต้องมีไฟแช็กสำหรับลนปลายเชือกกันการหลุดลุ่ยด้วยนะคะ นอกจากนี้เราก็จะมีกระดุมแม่เหล็กอีก1คู่นะคะ โดยที่จะมีวิธีการถักแผ่นรองกระดุมแม่เหล็กไว้ให้เพื่อนๆดูนะคะ โดยจะวางลิงก์ไว้ในช่องคำอธิบายค่ะ นอกจากกระดุมแม่เหล็ก1คู่แล้วก็จะต้องมีห่วงตัวดีซึ่งห่วงตัวดีนี่จะเป็นการถักติดกันนะคะห่วงตัวดีใช้อีก1คู่และก็มีตะขอเกี่ยวอีก1คู่ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธีการถักกันนะคะ เราเริ่มต้นจากการถักก้นกระเป๋าก่อนนะคะ ก้นกระเป๋านี้จะมีขนาดประมาณ7นิ้วครึ่งค่ะ เราจะถักเป็นดับเบิลโครเชต์นะคะสำหรับวิธีการถักก้นกระเป๋าใบนี้ได้เคยมีคลิปวิดีโอเอาไว้แล้วนะคะในวิดีโอ Back Base EP 9ค่ะเป็นการถักก้นกระเป๋าเหมือนกันเลยนะคะเดี๋ยวจะวางลิงก์ไว้ให้เพื่อนๆในช่องคำอธิบายนะคะ สำหรับวิธีการถักคร่าวๆคือเนื่องจากในกระเป๋าใบนี้เนี่ยเราจะถักกระเป๋าโดยจะเป็นลาย12หลักนะคะเพราะฉะนั้นง่ายๆเลยคือเราจะขึ้นก้นกระเป๋าดับเบิลโครเชต์12หลักจากนั้นก็เพิ่มไปเรื่อยๆแถวละ12นะคะมาจนถึงแถวที่10แถวที่10จะเป็นแพทเทิร์นดับเบิลโครเชต์8หลักหลักต่อไปเป็น V นะคะเราก็ถักจนจบแถวที่10แล้ว10แถวคูณกับแถวละ12หลักนะคะแถวที่ถักเพิ่มไปเรื่อยๆนี้เมื่อรวมกันแล้วก็จะได้120หลักค่ะจากนั้นเมื่อเราได้ขนาดตามที่ต้องการแล้วเราก็จะถักดับเบิลโครเชต์ไป1รอบนะคะค่ะเราถักโซ่2นะคะจากนั้นถักดับเบิลโครเชต์ในหลักเดิมและหลักต่อๆไปค่ะหลักละ1ครั้งตอนนี้เราไม่เพิ่มแล้วนะคะพอถักจนครบรอบเราก็จบแถวได้เลยค่ะหลังจากที่เราถักดับเบิลโครเชต์ทุกหลักมา1รอบแล้วนะคะต่อไปเราก็จะขึ้นลายในแถวที่1เลยค่ะเป็นตัวกระเป๋าแถวที่1นะคะเริ่มต้นจากการถักโซ่1ครั้งถักควักธรรมดาหรือซิงเกิลโครเชต์เข้าไปในหลักเดิมแบบนี้นะคะเราติดเข็มกลัดไว้ที่หลักแรกค่ะจากนั้นเราถักโซ่3นะคะ1 2แล้วก็3เราถักโซ่3แล้วเราข้าม2หลักค่ะ1 2มาถักในหลักที่3นะคะทำแบบนี้ไปจนรอบค่ะถักโซ่3ข้าม2หลักมาถักควักธรรมดาในหลักที่3ท
ถักแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะตอนนี้เราถักมาจนครบรอบแล้วนะคะจากนั้นเราก็จะปิดแถวค่ะทีนี้วิธีปิดแถวของเราก็คือเราจะถักโซ่1ครั้งในหลักสุดท้ายในช่องสุดท้ายตรงนี้นะคะเราพันหัวเข็มค่ะและเราก็ข้าม2หลักเหมือนเดิมจากนั้นเราแกะเข็มกลัดออกนะคะแล้วเราก็พันหัวเข็มจิ้มเข็มเข้าไปในหลักแรกค่ะเกี่ยวเชือกขึ้นมานะคะเกี่ยวเชือกลอด2ห่วงลอดอีก2ห่วงค่ะก็เป็นการจบแถวที่1นะคะต่อไปเราขึ้นแถวที่2นะคะเริ่มต้นด้วยการถักโซ่1ครั้งแล้วก็ถักซิงเกิลโครเชต์หรือควักธรรมดาโดยจิ้มเข็มเข้าไปในช่องนี้นะคะเกี่ยวเชือกขึ้นมาค่ะติดเข็มกลัดเอาไว้ในหลักแรกนะคะจากนั้นเราถักโซ่3 1 2แล้วก็3ถักควักธรรมดาในช่องโซ่3ตรงนี้นะคะค่ะต่อไปเราจะถักดับเบิลโครเชต์ในช่องนี้ค่ะถักดับเบิลโครเชต์ทั้งหมด3ครั้ง1 2แล้วก็3แล้วก็มาถักควักธรรมดาในช่องต่อไปก็จะเป็นแบบนี้นะคะต่อไปเราก็ถักโซ่3ค่ะ1 2 3ถักควักธรรมดาทำแบบนี้3ครั้งนะคะ1 2 3ควักธรรมดา1 2 3ควักธรรมดาต่อไปเราก็จะทำแบบนี้ต่อนะคะทีนี้จะมานับหลักให้เพื่อนๆดูว่า1ชุดนี้จะเท่ากับกี่หลักนะคะวิธีก็คือเริ่มจากตรงนี้เลยนะคะเพราะตรงนี้มันยังไม่เต็มชุดเอาว่าเริ่มจากตรงนี้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วก็11 12พอมาถึงหลักนี้ก็ขึ้นชุดใหม่ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นในแพทเทิร์นลายนี้ก็คือ1ชุดเท่ากับ12หลักค่ะเราถักต่อนะคะ1 2 3ควักธรรมดา1 2 3ควักธรรมดาค่ะ1 2 3ควักธรรมดาโอเคจากนั้นเพื่อนๆก็ถักชุดต่อไปอีกก็คือมาเริ่มถักตรงนี้3หลักในช่องนี้นะคะก็ถักต่อไปเรื่อยๆเดี๋ยวมาเจอกันตอนจบแถวนะคะสำหรับวิธีการจบแถวที่2นะคะเราถักโซ่1ค่ะจากนั้นพันหัวเข็มนะคะถักดับเบิลโครเชต์บนหลักแรกที่เราติดเข็มกลัดไว้พันหัวเข็มค่ะจิ้มเข็มเข้าไปนะคะ
เกี่ยวเชือกขึ้นมาเกี่ยวเชือกลอด2ห่วงเกี่ยวเชือกลอดอีก2ห่วงตรงนี้ก็จะครบรอบพอดีนะคะ1 2 3นะคะแถวต่อไปจะเป็นแถวที่3นะคะถักโซ่1ควักธรรมดาในช่องติดเข็มกลัดเอาไว้นะคะจากนั้นเราถักโซ่3 1 2แล้วก็3ควักธรรมดาในช่องค่ะจากนั้นตรงนี้มี3หลักนะคะ1 2 3เราจะถัก V บนแต่ละหลักนะคะ V คือจะถักดับเบิลโครเชต์2ครั้งบนหลักเดียวกันค่ะพันหัวเข็มนะคะหลักแรกค่ะ1 2ต่อไปหลักที่2นะคะ1 2หลักที่3ค่ะ1 2เท่ากับตรงนี้จะมี6หลักนะคะ1 2 3 4 5 6จากนั้นก็ถักควักธรรมดาในช่องเราถักต่อนะคะโซ่3ควักธรรมดาโซ่3ควักธรรมดาค่ะให้เพื่อนๆสังเกตดูว่าตรงนี้จะเหลือโซ่3 2ครั้งนะคะค่ะจากนั้นถักดับเบิลโครเชต์ถัก V ใน3หลักนี้นะคะV คือการขยายนะคะถักแถวที่3มาจนครบรอบนะคะก่อนจะจบแถวก็เหมือนเดิมค่ะถักโซ่1จากนั้นก็พันหัวเข็มถักดับเบิลโครเชต์ในหลักแรกค่ะจบแถวที่3นะคะแถวต่อไปจะเป็นแถวที่4นะคะถักโซ่1ค่ะควักธรรมดาในช่องติดเข็มกลัดเอาไว้นะคะค่ะจากนั้นเราถักโซ่3 1 2 3ควักธรรมดาค่ะจากนั้นเราจะถักดับเบิลโครเชต์ต่อบนนี้นะคะพันหัวเข็มค่ะจิ้มเข็มเข้าไปเกี่ยวเชือกขึ้นมาในหลักแรกนี้เราถักดับเบิลโครเชต์1ครั้งพอหลักที่2เราถัก V นะคะ V คือดับเบิลโครเชต์2ครั้งในช่องเดียวกันค่ะก็ถักแบบนี้นะคะหลักแรก1หลักที่2ถัก V หลักแรก1หลักที่2ถัก V เพื่อนๆจะเห็นว่าเชือกมันจะมีรอยหงิกๆนิดนึงนะคะเพราะว่า
ตอนแรกถักไปแล้วรู้สึกว่าลายมันไม่ค่อยสวยก็เลยแกะออกมาปรับลายใหม่นะคะค่ะจากนั้นก็ถักควักธรรมดาในช่องถัดไปค่ะลักษณะของหอยเชลล์ก็จะเป็นแบบนี้นะคะเราถักโซ่ต่อค่ะ1 2 3ควักธรรมดาโอเคต่อไปตรงนี้ก็1 V 1 V นะคะพันหัวเข็มค่ะหลักแรก1หลักที่2 V ค่ะต่อไปนะคะหลักแรก1หลักที่2 V นะคะค่ะหลักแรก1หลักที่2 V ค่ะจากนั้นก็ถักควักธรรมดาในช่องถัดไปค่ะก็ถักแบบนี้ไปจนจบแถวเลยนะคะสำหรับแถวที่4นี้เมื่อถักครบรอบแล้วเราก็จบแถวด้วยการที่ลอดห่วงเข้าไปในหลักแรกที่เราติดเข็มกลัดเอาไว้นะคะจิ้มเข็มเข้าไปค่ะเกี่ยวเชือกขึ้นมาเอาห่วงข้างนอกลอดเข้าห่วงข้างในสำหรับใน1ช่วงลายจะมีทั้งหมด4แถวนะคะแถวต่อไปจะเป็นแถวที่5แต่ในแถวที่5 5 6 7 8นะคะก็จะเป็นลักษณะของลายจะมาอยู่ในกึ่งกลางสับว่างกันนะคะก็จะอยู่ในช่วงนี้ค่ะถักแถวที่5ต่อนะคะด้วยการลอดห่วงเข้าไปในช่องโซ่3ตรงนี้นะคะเกี่ยวเชือกขึ้นมาแล้วก็ลอดห่วงจากนั้นเราถักโซ่1ค่ะควักธรรมดาในช่องเดิมนะคะอันนี้จะเป็นหลักแรกค่ะเราก็ติดเข็มกลัดเอาไว้นะคะค่ะจากนั้นถักโซ่3 1 2 3ก็เหมือนกับมาเริ่มในแถวที่1ตรงนี้นะคะโซ่3ข้าม2หลักถักควักธรรมดาหลักถัดไปค่ะโซ่3ข้าม2หลักควักธรรมดาโซ่3ข้าม2หลักควักธรรมดาโซ่3ข้าม2หลักควักธรรมดาค่ะก็ถักแบบนี้ไปจนจบแถวเลยนะคะเมื่อถักมาจนครบรอบเราก็ปิดแถวนะคะโดยการถักโซ่3ค่ะจากนั้นก็ลอดห่วงในหลักแรกตรงนี้เลยนะคะค่ะต่อไปเป็นแถวที่6ค่ะเราจะเริ่มตั้งแต่ตรงนี้เลยนะคะเราถักโซ่3ค่ะโซ่3เท่ากับดับเบิลโครเชต์1หลักนะคะจากนั้นถักอีก2หลักในช่องเดิมรวมเป็น3หลักค่ะค่ะติดเข็มกลัดไว้ที่โซ่ที่3นะคะถักควักธรรมดาในช่องโซ่3ตรงนี้ค่ะ2 3ถักควักธรรมดาในช่องโซ่3ควักธรรมดาค่ะโซ่3ควักธรรมดาค่ะตรงนี้ก็จะมีควักธรรมดาอยู่มีโซ่3ควักธรรมดาอยู่3ครั้งนะคะ
อมาถึงตรงนี้เราก็ถักดับเบิลโครเชต์3หลัก1 2แล้วก็3พอได้3หลักแล้วในช่องโซ่3เราก็ถักควักธรรมดาค่ะก็จะเหมือนตรงนี้นะคะจากนั้นก็ถักโซ่3ครั้งมาตรงนี้แล้วก็ในตรงกลางตรงนี้ก็ถักดับเบิลโครเชต์3หลักเหมือนกับตรงนี้นะคะค่ะทำแบบนี้ไปจนครบรอบเลยค่ะสำหรับแถวที่6นี้เราจะจบแถวในโซ่ที่3ของหลักแรกที่เราติดเข็มกลัดนะคะค่ะจบแถวที่6เรียบร้อยแล้วค่ะต่อไปเราขึ้นแถวที่7เลยนะคะด้วยการถักโซ่3ค่ะ1 2 3เมื่อถักโซ่3แล้วถักดับเบิลโครเชต์ในช่องเดิมอีก1หลักก็นับเป็นดับเบิลโครเชต์2หลักในช่องเดียวกันหรือเป็นการถัก V นะคะค่ะอันนี้ช่องที่1หรือว่าหลักที่1ต่อไปหลักที่2ก็ถัก V ค่ะหลักที่3ถัก V ค่ะจากนั้นก็ถักควักธรรมดาในช่องโซ่3ตรงนี้ค่ะจากนั้นเราก็ถักต่อนะคะโซ่3 1 2 3ควักธรรมดาโซ่3ควักธรรมดาตรงนี้ก็จะเหลือโซ่3แค่2ชุดนะคะบนดับเบิลโครเชต์3หลักนี้เราก็ถัก V 3ครั้ง V ที่1 V ที่2ต่อไป V ที่3ถักควักธรรมดาค่ะก็ถักแบบนี้ไปจนจบแถวนะคะเราถักแถวที่7มาจนครบรอบแล้วนะคะเมื่อถักมาจนครบรอบแล้วเราก็ปิดแถวในโซ่ที่3ของหลักแรกค่ะจิ้มเข็มเข้าไปในโซ่ที่3นะคะเกี่ยวเชือกขึ้นมาค่ะแล้วก็ห่วงข้างนอกลอดเข้าห่วงข้างในจบแถวที่7นะคะต่อไปจะเป็นแถวที่8ค่ะเราเริ่มต้นตรงนี้เลยนะคะด้วยการถักโซ่3โซ่3ให้นับเป็นดับเบิลโครเชต์1หลักนะคะหลักต่อไปถัก V ค่ะแพทเทิร์นตรงนี้ก็จะเป็น1แล้วก็ V นะคะหลักต่อไป1หลักต่อไป V ค่ะต่อไป1แล้วก็ V จากนั้นก็ควักธรรมดาโซ่3 1 2 3ควักธรรมดาโอเคจากนั้นบนลายหอยนี่ก็1 V 1 V 1 V แล้วก็ควักธรรมดาแล้วก็โซ่3
1V 1V ไปอย่างนี้จนจบแถวเลยนะคะเราจะปิดแถวที่8ด้วยการลอดห่วงในโซ่ที่3ของหลักแรกนะคะต่อไปเป็นแถวที่9ค่ะแถวที่9เราจะลอดห่วงเข้าไปในหลักข้างหน้านะคะค่ะจากนั้นถักโซ่1ค่ะควักธรรมดาในหลักเดิมนะคะถักโซ่3ข้าม2หลักค่ะ1 2โซ่3ข้าม2หลัก1 2โซ่3ข้าม2หลัก1 2ค่ะโซ่3ข้าม2หลัก1 2แล้วก็ถักแบบนี้จนครบรอบนะคะเราจบแถวที่9ด้วยการที่ถักดับเบิลโครเชต์ไปในหลักแรกนะคะพันหัวเข็มค่ะจิ้มเข็มเข้าไปในหลักแรกนะคะเกี่ยวเชือกขึ้นมาโอเคก็ครบรอบแถวที่9พอดีค่ะจากนั้นก็ขึ้นแถวที่10ต่อด้วยการถักโซ่1ควักธรรมดาลงไปในช่องเดิมโซ่3ควักธรรมดาโซ่3ควักธรรมดาโซ่3ควักธรรมดาตรงนี้เราจะมีโค้งๆอยู่3โค้งนะคะมาถึงตรงนี้เราจะถักดับเบิลโครเชต์3หลักตรงนี้ก็เหมือนกับข้างล่างตรงนี้นะคะ1 2 3ควักธรรมดาโอเคจากนั้นเราก็ถักแบบนี้ต่อตรงนี้นะคะแล้วตรงนี้ก็ดับเบิลโครเชต์3ก่อนจะจบแถวที่10ตรงนี้นะคะจุดตรงนี้เราจะถักดับเบิลโครเชต์3หลักค่ะจากนั้นเราก็ปิดแถวในหลักแรกนะคะค่ะถักแถวที่11ต่อค่ะแถวที่11ลอดห่วงไปข้างหน้านะคะในช่องค่ะจากนั้นถักโซ่1ค่ะติดเข็มกลัดเป็นหลักแรกนะคะถักโซ่3ค่ะควักธรรมดาโซ่3ควักธรรมดาโอเคค่ะมาจนถึงตรงนี้ก็ถัก3V ในช่องแรกก็2หลัก
ช่องต่อไปค่ะช่องต่อไปก็2 หลักนะคะจากนั้นก็ควักธรรมดาเพื่อนๆก็ถักตามแพทเทิร์นนี้นะคะพอควักธรรมดาเสร็จแล้วก็โค้งโค้งแล้วก็วีควักธรรมดาถักแบบนี้จนจบแถวเลยนะคะเราจบแถวที่11ด้วยการลอดห่วงไปในหลักแรกนะคะค่ะต่อไปแถวที่12ค่ะลอดห่วงไปในช่อง1ครั้งนะคะค่ะถักโซ่1ค่ะควักธรรมดาในช่องโซ่3ควักธรรมดาค่ะจากนั้นบนลายหอยนี้เราก็ถักหลักแรกดับเบิลโครเชต์1หลักที่2 V หลักแรก1หลักที่2 V ค่ะต่อไปหลักแรก1หลักที่2 V ค่ะควักธรรมดาโซ่3ควักธรรมดาโอเคค่ะพอมาถึงตรงนี้ก็ถักเหมือนกับตรงนี้นะคะค่ะทำแบบนี้จนจบแถวเลยค่ะเราถักแถวที่12มาจนครบรอบเราก็ปิดแถวเลยนะคะค่ะเดี๋ยวถักล็อกไว้1ครั้งก่อนโอเคค่ะตอนนี้เราก็ถักมาได้12แถวแล้วนะคะตอนนี้เราถักมา3ช่วงลายอันนี้คือช่วงที่1ช่วงที่2และช่วงที่3ใน1ช่วงลายจะมีทั้งหมด4แถวค่ะเพราะฉะนั้นแถวต่อไปเป็นแถวที่13แถวที่13ให้เราไปดูเริ่มต้นดูลายตั้งแต่แถวที่5ขึ้นไปนะคะ5 6 7 8นะคะจากนั้นก็ถัก9 10 11 12แล้วก็ย้อนมาดูแถวที่5อีกครั้งหนึ่งก็ถักแบบนี้ขึ้นไปเรื่อยๆจนได้ความสูงตามที่ต้องการนะคะเราถักลายหอยเชลล์มาได้8ชุดนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8จากนั้นเราก็ขึ้นชุดที่9ในชุดที่9นี้เราจะไม่ถักเต็มชุดนะคะเราจะถักเฉพาะตอนที่เราขึ้นแถวที่2ของชุดที่9ก็คือถักมาจนถึงช่วงที่เราถักดับเบิลโครเชต์3หลักตรงนี้นะคะจากนั้นเดี๋ยวเราก็จะไม่ถักลายแล้วจะถักขึ้นเป็นส่วนบนของตัวกระเป๋าเลยค่ะในส่วนด้านบนของตัวกระเป๋านี้เราจะถักเป็นควักธรรมดาหรือว่าถักลาย X นะคะค่ะโดยที่เราจะลอดห่วงไปข้างหน้าในช่องโซ่3ตรงนี้เกี่ยวเชือกขึ้นมาห่วงข้างนอกแล้วก็ห่วงข้างในค่ะถักโซ่1นะคะจากนั้นก็ถักควักธรรมดาในช่องนี้ถัก3หลักค่ะ1 2แล้วก็3ค่ะติดเข็มกลัดไว้ที่หลักแรกก่อนนะคะค่ะในแต่ละช่องเราจะถัก3หลักนะคะข้ามมาถักในช่องต่อไป1 2แล้วก็3ช่องต่อไปค่ะ1 2แล้วก็3
บนหลัก3หลักนี้นะคะหลักละ1ครั้ง1 2 3ค่ะอันนี้เท่ากับ1ช่วงนะคะในช่อง3 3 3แล้วก็บนหลักอีก3พอมาตรงนี้เราก็ถักเหมือนเดิม3 3 3แล้วก็บนหลักอีก3ถักแบบนี้ไปจนจบแถวเลยนะคะเมื่อถักมาจนถึงหลักสุดท้ายเราก็ปิดแถวนะคะค่ะแถวต่อไปเราจะนำห่วงตัวดีมาถักติดกับตัวกระเป๋าด้านบนนะคะวิธีการก็คือเราจะพับกระเป๋าแบนๆแบบนี้นะคะโดยให้จะเห็นช่วงลายนี้มีอยู่5ช่วง1 2 3 4 5นะคะค่ะเราก็ติดตรงกึ่งกลางด้านข้างกึ่งกลางด้านข้างก็คือให้สังเกตว่าตรงนี้มี3หลักนะคะก็ติดในหลักกลางพอติดในหลักกลางเราจะขยับมาด้านข้าง2หลักค่ะแล้วก็มาด้านนี้อีก2หลักหลักที่1หลักที่2ในหลักนี้เราจะเลื่อนไปข้างหน้า1หลักนะคะลอดห่วงไปข้างหน้า1หลักโอเคค่ะเราก็หลักที่1หลักที่2เท่ากับตรงนี้มี5หลักนะคะ1 2 3 4 5มาด้านนี้เราก็ติดในหลักกลางค่ะ1 2 3เราติดในหลักกลางนะคะจากนั้นเราก็เลื่อนนับมาด้านข้าง1 2นับไปอีกด้านหนึ่ง1 2ก็เป็น5หลักนะคะค่ะจะเป็นแบบนี้จากนั้นเราถักแถวต่อไปเลยค่ะเป็นควักธรรมดานะคะโซ่1ค่ะแต่เราจะถักควักธรรมดาแบบเกี่ยวหลังเส้นเดียวจิ้มไปเส้นหลังเส้นนี้นะคะเส้นหลังเส้นเดียวค่ะไปจนถึงตำแหน่งที่เราติดเข็มกลัดไว้นะคะส่วนตรงนี้เดี๋ยวเราจะมาถักติดตอนจบค่ะเราก็ถักเกี่ยวเส้นหลังเส้นเดียวมาเรื่อยๆนะคะมาจนถึงด้านข้างที่เราติดเข็มกลัดไว้ตรงนี้มี5หลักนะคะแล้วก็เอาเข็มกลัดออกแล้วก็เอาห่วงตัวดีมาทาบแบบนี้นะคะตรงนี้ตอนที่เราจะถักเชื่อมกันนี้เราแทนที่เราจะเกี่ยวเส้นหลังเส้นเดียวเราจะจิ้มทะลุทั้ง2เส้นแบบนี้เลยนะคะจิ้มเข็มเข้าไปในห่วงแล้วก็เข้าไปในบนหลักเฉพาะที่ถักติดห่วงนะคะจะถัก2เส้นจะจิ้มไป2ห่วงแบบนี้2หลักแล้วนะคะหลักที่3หลักที่4หลักสุดท้ายหลักที่5ค่ะโอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะจากนั้นหลักต่อไปเราก็ถักต่อเป็นเกี่ยวเส้นหลังเส้นเดียวนะคะตอนแรกจะถักแบบควักธรรมดาเกี่ยว2เส้นเหมือนปกติแต่ว่าพอดูแล้วมันจะดูแข็งมากเกินไปก็เลยเปลี่ยนมาเป็นเกี่ยวเส้นหลังเส้นเดียวนะคะเพราะว่าข้างล่างนี้มันจะนิ่มข้างบนมันจะแข็งมันก็จะดูดีค่ะโอเคค่ะ
มื่อถักจนครบทุกหลักแล้วเราก็จะปิดแถวนะคะค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะแถวต่อไปเป็นแถวที่3ค่ะในแถวที่3นี้เราจะนำแผ่นรองกระดุมแม่เหล็กมาติดเข็มกลัดไว้ก่อนนะคะในตำแหน่งที่เป็นกึ่งกลางของแต่ละด้านนะคะด้านหน้าสมมติด้านนี้เป็นด้านหน้านะคะตรงนี้มี5ลายในช่วงลายตรงกลางตรงนี้ก็คือช่วงนี้มี3หลักนะคะ1 2 3ก็ติดเข็มกลัดในหลักกลางตรงกับจุดกึ่งกลางของแผ่นรองกระดุมแม่เหล็กจากนั้นก็ขยับมา1 2แล้วติด3ก็คือจะอยู่ในหลักริมที่เป็นถักลอดห่วงเก็บขอบนะคะอันนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ1 2แล้วก็3ด้านฝั่งตรงข้ามก็ติดเช่นเดียวกันนะคะนั้นเราก็ขึ้นแถวที่3ในแถวที่3นี้เราจะถักควักธรรมดาเกี่ยวเส้นหลังเส้นเดียวตลอดทั้งแถวเลยนะคะเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูตอนถักติดกับแผ่นรองกระดุมแม่เหล็กค่ะโดยเราจะถักเชื่อมกันหลักต่อหลักนะคะค่ะในหลักแรกตัวที่เป็นตัวกระเป๋าเราจะจิ้มเส้นหลังเหมือนเดิมแต่ว่าในส่วนที่เป็นแผ่นรองกระดุมแม่เหล็กเราจะจิ้ม2ห่วงนะคะหลักที่2เราจะจิ้มทะลุไปหลักที่3หลักที่4คือหลักกลางค่ะหลักที่5เพื่อความแน่ใจเพื่อนๆจะพลิกดูด้านหลังก็ได้นะคะตอนถักเช็คไปด้วยหลักที่6คือหลักนี้มันจะใกล้ๆกับหลักที่เป็นลอดห่วงนิดนึงหลักที่7ห่วงตรงนี้นะคะจากนั้นเราก็ถักต่อยังคงเกี่ยวเส้นหลังเส้นเดียวนะคะเราก็ถักติดทั้ง2ด้านเรียบร้อยแล้วนะคะต่อไปเราก็จะถักแถวที่4เป็นควักธรรมดาเกี่ยวหลังอีก1รอบนะคะถักโซ่1ค่ะถักรอบๆแล้วก็ปิดแถวได้เลยค่ะมาถึงแถวสุดท้ายเราจะถักเป็นลอดห่วงนะคะโดยเกี่ยวเส้นหลังเส้นเดียวค่ะเราไม่ต้องถักโซ่1นะคะเราจิ้มเข็มเข้าไปในหลักถัดไปเลยค่ะจิ้มเข็มเข้าไปเกี่ยวเชือกขึ้นมาห่วงข้างนอกลอดเข้าห่วงข้างในแบบนี้นะคะติดเข็มกลัดไว้ที่หลักแรกที่เราถักตรงนี้จากนั้นหลักถัดไปเราก็จิ้มเส้นหลังเส้นเดียวเกี่ยวเชือกขึ้นมาลอดห่วงทำแบบนี้จนครบรอบเลยค่ะเมื่อถักมาจนถึงหลักสุดท้ายเราก็ตัดเชือกได้เลยนะคะจากนั้นเราก็เกี่ยวเชือกขึ้นมาค่ะเราจะปิดแถวด้วยการเกี่ยวเชือกพาดเชือกมาด้านหน้านะคะ
แล้วก็เกี่ยวเชือกเข้าไปในหลักนี้ค่ะอันนี้หลักที่1นี่หลักที่2นะคะไปไว้ด้านหลังค่ะจากนั้นก็พาดเชือกกลับมาด้านหน้าแบบนี้เกี่ยวเชือกไปไว้ด้านหลังของห่วงนี้ของหลักสุดท้ายนะคะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะด้านหลังเราก็เก็บปลายเชือกให้เรียบร้อยเราพลิกมาด้านหลังนะคะเกี่ยวเชือกเข้าไปในห่วงนี้อีก1ครั้งห่วงที่อยู่ข้างล่างโอเคค่ะจากนั้นเพื่อนๆก็สามารถที่จะเกี่ยวเชือกไล่ลงไปได้เลยนะคะมันอาจจะแน่นๆนิดนึงเพราะว่าช่วงนี้เราจะดึงแน่นโอเคค่ะก็ไล่ลงไปพอได้ตามที่ต้องการแล้วเราก็ตัดเชือกแล้วก็ใช้ไฟแช็กลนได้เลยค่ะในส่วนของตัวกระเป๋าก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปเราจะถักสายสะพายกระเป๋านะคะโดยจะถักเชื่อมติดกับตะขอเกี่ยวนะคะค่ะเราก็เกี่ยวเชือกขึ้นมานะคะเชือกด้านสั้นวนมาด้านหน้าเชือกด้านยาวค่ะเราถักลอก1ครั้งจากนั้นเราก็ถักควักธรรมดาไปถักควักธรรมดาไป6หลักนะคะ1 2ถักทับเชือกด้านสั้นไปด้วยค่ะ3 4 5แล้วก็6ค่ะต่อไปเราก็จะถักโซ่1นะคะค่ะแล้วก็พลิกแล้วก็เอาเชือกด้านสั้นนี้ทาบมาด้านนี้ด้วยเราจะถักเก็บนะคะเมื่อเราพลิกเสร็จแล้วเราจะถักควักธรรมดาโดยจิ้มไปในเส้นหลังเส้นเดียวค่ะก็ถักไปทุกหลักนะคะ1แล้ว2ถักทับด้านสั้นไปด้วยนะคะ3 4ปล่อยได้เลยค่ะเชือกนี้5แล้วก็6อันนี้ก็เป็นแถวที่2นะคะต่อไปเราจะถักแถวที่3โดยวิธีการถักแถวที่3นี้เดี๋ยวต่อไปนี้ก็จะถักเหมือนกันไปทุกแถวเลยนะคะคือเราถักโซ่1ครั้งแล้วเราก็พลิกมาแบบนี้พอเราพลิกมาทางด้านนี้ตอนนี้ให้เพื่อนดูในตำแหน่งที่ชัดคือในหลักแรกเราจะจิ้มเส้นหลังแล้วก็ทะลุลงไปด้านล่างอีก1ห่วงเป็น2ห่วงนะคะเป็น2เส้นถักเป็นควักธรรมดาหลักที่2ก็ทะลุ2ห่วงแบบนี้นะคะทำแบบนี้ทุกหลักเลยค่ะใหม่ๆก็อาจจะขัดๆนิดนึงนะคะเพราะว่ามันเป็นช่วงเริ่มต้นโอเคในช่วงหลักสุดท้ายตรงนี้มันก็จะอยู่ในมุมตรงนี้นิดนึงนะคะคือเป็นหลักที่เราถักโซ่1แล้วเราพลิกจิ้มทะลุลงมาค่ะจากนั้นเหมือนเดิมถักโซ่1แล้วก็จิ้มทะลุแบบนี้นะคะ2ห่วง
เชือกเส้นนี้พอเราดึงตึงเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็ตัดเชือกแล้วก็ใช้ไฟแช็กลนได้เลยค่ะเราก็ถักต่อไปให้ได้ความยาวตามที่ต้องการนะคะเมื่อเราถักมาได้จนถึงความยาวที่ต้องการแล้วต่อไปเราก็จะถักเชื่อมติดกับตะขอเกี่ยวอีกด้านหนึ่งนะคะค่ะเราถักโซ่1ค่ะแล้วเราก็พลิกเหมือนเดิมแต่ในรอบนี้แทนที่เราจะพลิกแล้วเราจะจิ้มแค่2ห่วงแบบนี้นะคะเราจะจิ้ม2ห่วงข้างบนแบบนี้เลยค่ะแล้วก็ลงไปอีก1ห่วงข้างล่างเป็น3ห่วงนะคะค่ะก็ถักแบบนี้ค่ะหลักถักไป2ห่วงนะคะทะลุลงมาข้างล่างค่ะอยากจะพลิกมาให้เพื่อนเห็นชัดๆโอเคลงไปข้างล่างนะคะทำแบบนี้ทุกหลักเลยค่ะค่ะจากนั้นเราก็ตัดเชือกได้เลยนะคะเกี่ยวเชือกขึ้นมาค่ะเราพาดเชือกไปแบบนี้นะคะแล้วเราก็เกี่ยวเชือกขึ้นมาจากนั้นเราก็เก็บปลายเชือกให้เรียบร้อยค่ะเกี่ยวเชือกไปไว้ด้านหลังนะคะสายกระเป๋าของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็นำสายกระเป๋าลงมาเกี่ยวในห่วงตัวดีก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมและให้กำลังใจนารีแฮนด์เมดมาโดยตลอดนารีทำได้เพื่อนๆก็ทำได้นะคะพบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะสวัสดีค่ะ